ชั่นแล้วถึงจะวิ่งนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เก็บซ้ายซ้ายใช่ซ้ายพี่ ไปนะครับ แม่ไปจะเต็ง เริ่มเลยนะ เป็นไงบ้างกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งในวันนี้ ครับผมก็ปีที่แล้ววันที่ 4 เดือนนี้ก็ได้มาปีนี้วันที่ 4 เดือนนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับผมก็ แต่ปีที่แล้วเรามาเรามีเพิร์ดด้วย ใช่ครับ ปีนี้ก็มาพี่บิวกิน ครับ กับ น้อง พี่ Abigail ชมพู่กับน้องแอบิเกลนะครับผมก็ต้องบอกว่าการได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งในวันนี้ของปีนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าก็ได้เจอกับเลโก้เซตใหม่ๆและที่สำคัญสโตร์ใหม่ของเลโก้ด้วยครับผม เจออะไรที่คนมันประทับใจ อุ๊ยจริงๆแฮปปี้หลายอย่างเลยคือที่สำคัญคือเขาจะมีการคอลแลบใหม่ๆทุกปีเนาะไม่ว่าจะเป็น Star Wars Collection ใหม่หรือว่าจะมีแบบลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นตลอด แล้วก็คิดว่าทุกคนที่มาอุดหนุนน่าจะชอบกัน ชอบอะไร ครับผมชอบความโปร่งครับผมรู้สึกว่าร้านใหม่มันมีความโปร่งมากขึ้นเยอะเลย แล้วก็มันมีพื้นที่ให้ได้ทั้งเดินดูคอลเลกชันใหม่ๆของเขาแล้วก็ทั้งให้เด็กเนี่ยได้เล่นกับเลโก้แล้วก็มีโซนที่เหมือนเป็นโซนเล่นด้วย ดังนั้นก็ใครที่มีลูกเนี่ยก็พาลูกมาหย่อนไปที่นี่ได้ครับ คือปกติเราสองคนก็เป็นแฟนเลโก้อยู่ ใช่ครับ ครับใช่ครับตั้งแต่เด็กๆเลยคือมันเป็นแบบความทรงจำเนาะทุกคนต้องรู้จักอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกนินจาโกพวกแบบว่าหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ทุกคนต้องเคยสะสมอยู่แล้ว ตอนเด็กๆที่เคยต่อยังอยู่นะตอนนี้ครับ ไม่ค่อยอยู่แล้วครับส่วนใหญ่แล้ววันนี้ก็นานมากแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอันใหม่ๆที่เราเพิ่งสะสมนี่แหละก็จะพยายามแบบค่อยๆต่อแล้วก็ค่อยๆเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวเยอะสุดที่แบบเคยต่อกี่ชิ้นครับ ผมก็แบบผมมันชอบแบบคือมันจะไม่ได้ต่อยากเท่ากับสมัยนี้เนาะสมัยก่อนผมก็จะแต่งต่อเป็นพวกแบบคล้ายๆฟิกเกอร์มีประมาณ5-6 ตัวอะไรอย่างงี้ครับใช่ ของพวินเนี่ย ของผมยังมีอยู่บ้างครับผมแต่ว่าอาจจะอยู่ในห้องแล้วไม่ได้อยู่ในแบบเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเราโชว์เคสหรือดิสเพลย์เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมแต่ก็ยังมีอยู่บ้างครับ ไอ้ฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับเนี่ยสาว ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับ LEGO Certified Store อันใหม่ล่าสุดนะครับผมที่สยามพารากอนชั้น 3 นะครับ ครับผมแล้วเขาก็มีกิจกรรมตรงชั้น 1นี้ด้วยยังไงก็ถ้าใครผ่านมาอยากจะมาถ่ายรูปเล่น หรือว่ามาดูกิจกรรมก็สามารถแวะมาได้นะครับ ครับผม ล่าสุดกับแฟชั่นของพวินยังไงคะ ได้แล้วครับ แฟชั่นครั้งนี้ที่ไป แฟชั่นอะไรนะครับผม ที่ไปมาเลเซีย อ๋อทอมมี่ครับผมกับทอมมี่ฮิวฟิกเกอร์ครับผมก็งานยิ่งใหญ่ งานเยอะจนลืมว่ามีงานอะไรบ้าง แฟชั่นมีหลายอันก็เลยไปล่าสุดกับ Tommy Hilfiger ครับ ครับ ผ ผม ม ก็ดีใจเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่ได้ไปออกงานที่มาเลเซียครับผมไม่เคยได้ไปอีเวนท์ที่นู่นเลยเพื่อนอาจจะเคยได้ไปแล้ว ได้ บ้าง ไปแล้วใช่ครับเคยไปของน้ำหอมเวอร์ซาเช่ตอนนั้นก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดได้ไปก็ไปซึมซับ energy เพราะว่าเราก็แบบมีแฟนๆอยู่ต่างที่ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจเราดีมากๆค ซึ่ รั ง บ เขาก็บอกว่าแฟนที่นู่นเยอะมากแล้วก็ตอนไปถึงก็เยอะจริงครับผมแล้วก็ที่นู่น energy ดีมากมีทั้งแฟนๆของทั้งที่มาเลแล้วก็มีทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วยแถวนั้นด้วยที่ข้ามมาหากันด้วยครับ ค ผ รับ มก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับแฟนๆที่ปกติเราจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ ได้เห็นภาพไหมคะ ภาพที่คนถ่ายมาว่าโอ้โห เยอะขนาด ชั้นเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยครับผมมันก็จะคล้ายๆโถงตรงนี้ตรงพารากอนนี่แหละครับผมแต่ว่าจะใหญ่กว่าแล้วก็มีหลายชั้นมากกว่า ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับมากันเยอะมากๆ แล้วก็เสียงกรี๊ดนี่สนั่นมากๆครับผม ตอนแรกที่ไปคิดว่าเราแฟนๆจะมาให้กำลังใจเยอะขนาดไหน ก็พอรู้บ้างเพราะว่าปอนเคยบอกแล้วว่า ครับ ที่มาเลเซียเขาแบบจำนวนแฟนของเราเยอะที่นั่น ใช่ครับ เราเยอะอยู่พอสมควรนะผมแต่ว่าเอ่อพูดยังไงมันก็ไม่สู้กับอยู่ในบรรยากาศนั้นหรอก ครับ เมื่อไหร่จะได้ไปคู่กันนะคะเพื่อมันจะได้คู่สอง มันจะได้คุณสองคนรุ่มเลย อาจจะยากครั เข้า บ กันอาจจะยากครับใช่ครับ อาจจะยากครับผมครับ ด้วยเหตุผลมันเพราะว่าคิวงานไม่ได้หรือว่าไง อาจจะต้องเป็นที่อื่นมากกว่าครับผม ครับผม เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว ครับผม พี่มาเรื่องหนึ่งตอนวิ่งสู้ฟัดก่อน ครับผม ทำยังไง เอาภาพเลยไปลง เล่าเหตุการณ์บอกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องวิ่ง5 วิเราวิ่งแบบสู้ฟัดมาก คือด้วยสถานการณ์นะตอนนั้นคือผมรู้สึกตกใจมากกว่าด้วยแบบบรรยากาศต่างๆ ที่แบบมีคนเข้ามาโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรอย่างงี้มันก็จะมีความแบบ
กลัวนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ครั้งนี้ชีวิตเราไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ที่เห็นเป็นภาพวิ่งอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นแบบพื้นที่ในโรงแรมอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากสร้างความแบบให้มันชุลมุนกันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าทางทีมงานเขาก็แบบมีจัดแบบเตรียมลิฟต์มาให้แล้วอะไรเงี้ยพอเราลงจากรถปุ๊บเราก็เข้าลิฟต์เลยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะวิ่งมันมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านั้นไหมเราถึงตัดสินใจที่ต้องวิ่งแล้ว โอ้จริงๆหลักๆเลยผมแค่กลัวว่าคนแถวนั้นจะเดือดร้อนมากกว่า คือสมมติถ้าเกิดแบบผมค่อยๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยทั้งแบบว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆหรือแบบคนอื่นๆที่เขาแบบไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาอาจจะตกใจได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากสร้างความชุลมุนเราก็เลยรีบเข้าลิฟต์แล้วก็กลับเข้าห้องเราดีกว่า อย่างที่ทีมงานเคยได้บีบให้เราก่อนไหมว่าอาจจะเจอเหตุการณ์นี้อะไรแบบนี้เพื่อได้เตรียมตัว โอ้จริงๆแล้วมีการเตรียมไปอย่างดีเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมการหรือว่าทีมงานทุกๆคนเขาก็จะมีบอกแล้วว่าแบบให้ระวังตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้เดือดร้อนทีมงานเนาะเพราะว่าถ้าเกิดแบบเราเดินช้าๆอะไรเงี้ยเราก็ทีมงานเขาก็ต้องแบบต้องคอยกันต้องคอยลำบากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าใช้ความเร็วดีกว่า จังหวะนั้นรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของตัวเองไหม่ก่อนที่จะต้องรีบวิ่ง ผมว่าตอนนั้นคือถ้าถามว่ามันปลอดภัยไม่ปลอดภัยคือมันก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าสิ่งหนึงเลยที่เป็นแน่นอนคือเราแค่รู้สึกว่าเราตกใจแล้วก็เราเลือกเซฟตัวเองไว้ดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าคนตรงนั้นเขาใช่แฟนคลับของเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ เหตุการณ์แบบนี้มันครั้งแรกไหมก่อน ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ เลยใช่ไหม ครับผม ที่วิ่งเหนื่อย จริงๆก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตดีครับผมใช่ครับ ซึ่งเราปกติพอไม่ค่อยใช้วิธีนี้ ใช่ครับปกติผมจะแบบนิ่งๆไงนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าพอแบบบางทีเรากลัวว่ามันอาจจะสร้างปัญหาให้คนรอบข้างอันนั้นก็คือเป็นปัจจัยหลักสำหรับผมคือ ผมว่าจริงๆต้องพูดด้วยว่าแบบในหลาย ๆ ที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าศิลปินคนอื่นในบ้านเราเอง หรือศิลปินในไทยคนอื่นๆที่ไปต่างประเทศกันเองเนี่ยก็หลายๆครั้งก็เจอเหตุการณ์ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าก็จะไม่ได้ถ่ายลงหรือว่าจะมีภาพหลุดออกมาให้ดูครับผมแต่ว่าในเคสทุกๆเคสก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งทางทีมบ้านเราก็จะมีการพากาดจากประเทศไทยไปด้วย แล้วก็มีกาดของที่ประเทศนั้นๆประกบไปด้วย ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางของตัว GMMTV เองก็เห็นว่าของทุกๆคนที่ไปต่างประเทศมันก็เริ่มมีฐานแฟนที่เยอะขึ้น ก็เพิ่มปริมาณการของทั้งไทย แล้วก็ทั้งที่ประเทศนู้นด้วย ครับผมใช่ครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มแล้วเหมือนกันครับผมก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นการที่ไปแล้วไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไร ใช่ครับ ทางค่ายก็มีการเตรียมตัวไว้อยู่แล้วด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็ก็เป็นภาพที่เราในฐานะศิลปินก็อาจจะเห็นบ่อย ครับ หน่อยแต่ว่าคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เห็นในมุมนี้บ่อยนักเท่าไหร่ ครับ ครับผมแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่อย เหตุการณ์ ถ้าอย่างในพาร์ทของคุณวินอ่ะคุณวินชอบแบบว่าไปเดินตามเมืองอย่างนี้ไม่เดินไม่ได้แล้วใช่ไหม ๆผมว่าอยู่ที่สถานการณ์ครับผมถามว่าเป็นคนชอบไปเดินเมืองไหมเป็นคนชอบครับผมแต่ว่าในหลายๆครั้งในหลาย ๆ ที่ก็มีหลายโอกาสที่เราออกไปเดินไม่ได้เหมือนกันครับผ ครั ม บ ก็อาจจะต้องดูความเหมาะสมหน้างานด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็การที่เราออกไปไหนมันจะรบกวนคนอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยเหมือนกัน อันนี้สิ่งที่พวกวินโพสต์พวกวินบอกว่าเคยเห็นไหมว่าแซงต่อยกาดที่ไม่ได้คลิปพี่ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยคลิปมันเป็นยังไง คือบางครั้งพอเขาไม่ได้คลิปเขาก็โมโหนิดนึง ใช่ แล้วก็อาจจะมีปากมีเสียงกระกาดบ้าง ครับผม ใช่เพราะว่าคนสุดท้ายคนที่เป็นด่านแรกระหว่างเรากับ กับคนนั้น กับคนนั้น ครับ ๆ ก็จะเป็นทั้งพี่กาดและพี่ทีมงาน ซึ่ง ครับ พี่กาดกับพี่ทีมงานเขาก็ช่วยเซฟเราอะเนาะเขาก็ ครับ เขาก็จะเป็นคนแรกที่โดนก่อน ตอนแรก ครับผ ที่ ม เห็นภาพตอนนั้นอะตอนที่เห็นคุณวินเห็นคลิปนั้นอะความรู้สึกแรกเราอะรู้สึกยังไง ความรู้สึกแรกเหรอครับผมตอนที่เห็นก็รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกตกใจตอนที่เห็นแล้วก็เลยเขียนไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไงบ้างแต่พอได้รับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็เราก็เข้าใจ ครับ เราเข้าใจ การสื่อสารที่เราพยายามสื่อสารมาบ่อยเกี่ยวกับคาเซ็งมันได้ผลบ้างไหมเนี่ย ผมว่า ผมว่าเรื่องนี้ตอบยากเนาะ ตอบยาก ตอบยาก คนฟังไม่ใช่คนท ครับ ำคนแล้วก็คนทำไม่ใช่คนที่จะมาดูสัมภาษณ์ดังนั้นก็ ครับ แต่ที่แน่ ถ้าในความรู้สึกเราอยากบอกอะไรคนที่แบบว่าทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ๆผมว่าจริงๆแล้วเราหรือศิลปินหลายๆคนเข้าใจนะครับว่าวันหนึ่งเราเป็นคนสาธารณะก็ต้องเจออะไรแบบนี้ แต่ว่า
คือสิ่งที่สำคัญที่พวกเราพยายามจะโฟกัสเนี่ยมันคือเรื่องความปลอดภัยในรอบข้างมากกว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าคือบางคนเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราเขาอาจจะแบบมาท่องเที่ยวหรือเขาอาจจะมาตรงนั้นที่แบบอาจจะโดนผลกระทบไปด้วยผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญกว่าแล้วก็น่าคอนเซิร์นเป็นพิเศษครับผม ผมว่าในมุมมองผมแล้วกันศิลปินโดนเนี่ยเรารับได้ ครับ แต่ว่าคนรอบตัวที่เป็นคนที่แค่อยู่ตรงนั้นเฉยๆ และโดนรับผลกระทบเพราะเราไปด้วยเนี่ยในพาร์ทเราด้วยความที่มันเกิดขึ้นเพราะเราอะเราไม่สบายใจ ใช่ครับใช่ อย่างเช่นถ้าในกรณีอย่างเช่นเป็นพวกโรงแรมอย่างเงี้ย ครับ แล้วเขาวิ่งแล้วเขาไปชนกับคนอื่นที่เป็นคนที่มาพักโรงแรมเฉยๆอย่างเงี้ยและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะเราเองก็ไม่สบายใจ ใช่ครับ คือส่วนใหญ่อะเราจะห่วงคนที่อยู่รอบๆมากกว่า ใช่ครับผมอย่างถ้ากรณีอย่างในโรงแรมเนี้ยหรือในห้างที่เป็นสาธารณะอย่างเงี้ยครับผมเราจัดการตัวเองได้ แต่ว่า เราไม่ พ สา อ มารถ มันมี ได้ ผลกระทบอื่นๆ ที่เป็นคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นบางพื้นที่เราก็ไม่อยากที่จะให้คนติดตามไป ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยาก ได้ก็ไม่อยากใช่ครับ ครับ มันด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแหละความปลอดภัย ใช่ ก็เป็นอันดับหนึ่งที่พวกเราพยายามจะเลือกนะครับ อืม ก็ทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวคนรอบข้างที่อยู่ในตรงนั้นด้วยครับ ต้องยกระดับการจัดการขึ้นมาไหมสำหรับเหตุการณ์ที่มันก็ป้องกันเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วทีมงานก็มีพูดคุยกับเรื่องนี้บ้างครับผมว่าแบบว่าแบบเป็นเหมือนการตั้งรับแล้วก็วางแผนว่าถ้าเกิดมีอีกคราวหน้าก็จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเพิ่มแบบความป้องกันเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้แหละ ใช่ครับแต่โดยปกติแล้วก็เวลาทั้งงานของศิลปินไทยเองแล้วผมเห็นหลายๆครั้งศิลปินต่างชาติเองเนี่ยก็มีการเตรียมการอยู่แล้วครับผมว่าเราจะเข้าออกยังไงเราจะทำอะไรเราจะจัดการตรงนี้ยังไงบ้าง แต่ว่าในบางครั้งสถานการณ์มันก็เลยเถิด ครับ ไปนิดนึง แปลว่าในส่วนของเราอะเราเตรียมการแล้ว แต่เราห่วงแค่คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเขาไม่ได้เตรียมการ ใช่ครับผมหรือว่าคนอื่นที่จะโดนผลกระทบไปด้วย หรือบาดเจ็บ เพราะเหตุการณ์แบบนี้ไปด้วยครับผม โอเคนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกินเสร็จ ได้ แล้ว ได้ต้องไหนจ๊ะ เดี๋ยวจะฝากถ่ายพี่บอลนะคะพี่บอลเปลี่ยนท่าให้ยังเกินหน่อยค่ะพี่จะถ่ายด้วย นั่นแหละแตงคิวกลับมาใหม่พูนกลับขึ้นมาใหม่ลูกอันนี้คนทำนะ ได้ครับ อันนี้แป๊บนึง จะหมดแล้วก่อน พี่ปอนพี่บูนฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ค่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้วต้องให้ดี จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่ะพวกนี้ค่ะนี่สองชิ้นกันหน่อยครับเป็น1 2 3 4 5ห้องนี้ค่ะ1 2 3 ทั้งคู่มองกล้องที่1 2 3 4 5 6 7 8แรงกี่ บอลคุยตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะคะตรงนี้นะอย่าทำให้น้องวิ่ง แล้วปกติใครวิ่งเร็วกว่ากันบอลหรือคุย ตัว ปกติใครวิ่งเร็วกว่ากัน น่าจะเร็วกว่า ไม่รู้เลยครับ